วันนี้คุณภรรยาคุณจีนผิงผิงบอกว่าจะทำอาหารเช้าให้กับครอบครัวของเราได้ทานกัน เฮ้ย这个鸡蛋是不是坏了，老公？没关系，应该没事。哇，这个面包真的好香啊！ ผิงผิงไม่ระวังปิ้งจนขนมปังนั้นไหม้เช่นเคย 黑黑的全部给你吃，这个也给你吃。带埋ได้宝宝那个开水又焦了你知道吗也给你吃，今天多吃点。带聊，我的爱心早餐，活妈妈。 อย่างกับลายเสือเลยอะ อร่อยอยู่นะ 听啊， เจ้าขนมปังนี้นะครับทั้งอร่อยชุ่มฉ่ำหอมเนยและนุ่มหนึบชิ้นใหญ่สามารถแบ่งทานได้ทั้งครอบครัวสามารถอุ่นกินได้ง่ายๆด้วยไมโครเวฟหรือจะปิ้งบนเตาย่างก็อร่อยได้ด้วยเช่นกันครับมันมีชื่อว่าขนมปังเนยสดถักเปียถ้าเพื่อนๆอยากกินก็สามารถกดสั่งในที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ 这个面包直接吃也很好吃哦。我在烤，他就在吃。这不是一般的好吃非常好金啊，那以后不做给你吃了。妹，金，会不会有一点太甜了？没玩，可能不อร่อย อร่อยจริงๆนะใช่เห็นว่าอร่อยจริงๆอร่อย